การจะทำรถบ้านดีๆสักคันเนี่ยจำเป็นต้องมีไม่กี่อย่างครับภายในต้องกว้างขวางนั่งและรู้สึกโล่งช่วงล่างนิ่มๆสบายๆเร่งแซงได้ไม่หวาดเสียวอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยก็ต้องน่ารักเหมือนกันครับส่วนระบบสนับสนุนการขับขี่และความปลอดภัยเนี่ยก็ต้องครบด้วย So where do we go when everything feels like it just stays the same? Where do we go from here when everything is said and done? Oh, this is what we do. We get down to the beat, y'all. We get down to the beat, y'all. ผมก็ได้สรุปมาให้แล้วนะครับสำหรับข้อดีและข้อเสียของเจ้า Volvo V60 ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถกดพอสแล้วอ่านได้เลยครับและเมื่อเรามาดูทางเลือกอื่นๆในตลาด Volvo ถือว่าเป็นรถที่ไม่แพงเลยครับถูกกว่ารถเยอรมันเฉลี่ยประมาณ 3-4 แสนบาทและจะเทียบกันแบบสุดโต่งเนี่ยถูกกว่า Audi ตัวท็อปประมาณ1ล้านนะครับผมสำหรับภายนอกเนี่ย Volvo เขาก็ไม่ได้พยายามทำอะไรที่มันเวอร์วังนะครับแต่รถเขาก็ยังดูดีมีคาแรคเตอร์สัดส่วนที่เรียบหรูเนี่ยก็เหมาะสมกับภาพพจน์คนที่จะเป็นเจ้าของรถคันนี้ดีด้านหน้าของ V60 ก็สวยตามระเบียบดีครับกระจังหน้าแบบซี่ทำให้รถดูมีราศีต่างจากคันอื่นบนถนนและช่องอินเทคของ Volvo เนี่ยก็ใหญ่สะใจแถมยังช่วยให้หน้าตาดูสปอร์ตขึ้นด้วยครับคุณได้ไฟ LED ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นสำหรับไฟหน้าตัวท็อปก็จะเลี้ยวตามพวงมาลัยและปรับสูงต่ำอัตโนมัติด้วยนะครับจะได้ไม่แยงตาผู้ใช้งานถนนท่านอื่นด้านข้างของคันนี้ก็ถือว่าเป็นมุมที่อวบอิ่มมากๆครับผมติดมาพร้อมกับล้ออลลอยขอบ19ในตัวท็อปขอบ18ในตัวเริ่มต้นถัดมาที่ด้านท้ายคาแรคเตอร์งานออกแบบของ Volvo ก็ดูเข้ากับรถวากอนมากๆครับเสริมด้วยปลายท่อไอเสียเหลี่ยมขนาดใหญ่ทำให้รถดูลงตัวขึ้นอีกสำหรับที่ปัดน้ำฝนคันนี้นะครับก็เป็นแบบฉีดออกมาจากก้านถ้าเป็นเบนซ์เนี่ยเขาจะเรียกว่า Magic Vision Control ครับซึ่งเป็นแบบนี้ดีกว่าครับจะได้ฉีดไฟเช็ดไฟไม่บังสายตาเราและน้ำเนี่ยจะได้ไม่กระเด็นไปหามอไซค์ที่ขับผ่านเราด้วยครับผมรถ Plug-in Hybrid กับรถ Hybrid เนี่ยก็จะต่างกันนิดนึงครับตรงที่ Plug-in สามารถเสียบชาร์จได้สำหรับ V60 คันนี้ถ้าเสียบไฟบ้านต้องใช้เวลาชาร์จ5ชั่วโมงนะครับแต่ไม่ต้องเป็นห่วงครับเพราะ Volvo เนี่ยเขาแถม Wallbox มาให้ก็ชาร์จประมาณ3ชั่วโมงเท่านั้นนะครับซึ่งก็นึกสภาพครับเหมือนโทรศัพท์ของเราที่มี Quick Charge กับไม่มี Quick Charge มี Quick Charge ก็จะเร็วกว่าครับผมแล้ววิ่งไฟฟ้ากับวิ่งน้ำมันเนี่ยอันไหนประหยัดกว่ากันผมคำนวณมาให้แล้วครับถ้าวิ่งไฟฟ้าก็จะตกโลละ75สตางค์และรถคันนี้วิ่งน้ำมันล้วนอยู่ที่12กิโลลิตรน้ำมันล้วนเนี่ยก็จะตกอยู่ที่บาท50สตางค์นะครับผมส่วนไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยคันนี้สามารถวิ่งได้30กิโลเมตรครับภายในของ Volvo การออกแบบจะมาในเชิงมินิมอลไม่รกหูรกตาด้วยการหุ้มหนังทั้งห้องโดยสารเลยครับไม่ว่าจะเป็นแผงคอนโซลด้านบนหรือพนักพิงแข็งตรงกลางเนี่ยก็เป็นหนังหุ้มไว้หมดส่วนในตัว Inscription เนี่ยครับก็จะเป็นการเดินลายไม้นะครับให้ความรู้สึกเหมือนห้องนั่งเล่นแนวโมเดิร์นเลยครับผมคือผมเนี่ยชอบเบาะอยู่3แบรนด์ครับ1 Mazda 2 Toyota ในบางรุ่นแล้วก็ของ Volvo เขาเนี่ยแหละฮะซึ่งเบาะตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าถึงแม้ว่าการประคับประคองเขาจะแน่นดีนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ว่ามันนั่งไม่สบายการเดินทางไกลในเบาะแบบนี้เนี่ยเหมาะมากๆเลยครับแต่ Volvo ก็ยังไม่ละทิ้งความทันสมัยออกไปเพราะมีจอดิจิตอล2ตัวเลยครับทั้งตัวมาตรวัดและก็ตัว Infotainment Multifunction สำหรับเรือนไม้เนี่ยเวลาเป็นดิจิตอลแล้วก็น่ามองกว่าอนาล็อกเยอะครับสำหรับคุณภาพแผงจอเนี่ยในเวลากลางวันก็สู้แสงดีครับไม่สะท้อนมากความคมชัดความสดเนี่ยก็ยังมองออกง่ายแต่ก็ต้องบอกอย่างหนึ่งครับว่าตอนบูตเนี่ยมันอาจจะดูแหลกๆนิดนึงแต่พอผ่านบูตไปแล้วก็ลื่นๆปกติครับผมส่วนจอ Infotainment เนี่ยครับก็จะมีขนาดประมาณ iPad นะครับแต่ความรู้สึกระบบปฏิบัติการเนี่ยจะเหมือน Android ซึ่งก็ขอบคุณมากๆครับผมที่ทำธีมดำขึ้นมาเวลากลางคืนเราเล่นเนี่ยจะได้ไม่แสบตานะครับและจอตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีมาไว้เล่นเปิดเพลงหรือว่าวางสายรับสายอย่างเดียวนะครับยังควบคุมฟังก์ชันตัวรถได้ด้วยเพราะคันนี้ควบคุมแอร์ผ่านจอตัวนี้แหละครับระบบควบคุมเรดาร์ต่างๆก็ทำผ่านตรงนี้เหมือนกันหรือจะเลื่อนเบาะฝั่งคนนั่งก็ได้หรือจะเสียเวลามากดพับ headrest เบาะหลังก่อนจะกลับไปพับตัวเบาะหลังเนี่ยก็ได้เหมือนกันครับแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับจอเนี่ยก็ใช้ง่ายลื่นไหลเหมือนสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆแต่ว่าการที่มันเป็นทัชสกรีนเนี่ยเราก็ต้องหยิบจับมันบ่อยใช่ไหมฮะพอเป็นคราบลายนิ้วมือเป็นรอยมันแล้วเนี่ยก็จะเริ่มกดยากแล้วนะครับผมซึ่งผู้ผลิตอันนี้เขาก็รู้ครับว่ามันเป็นอย่างนี้เขาก็เลยมีโหมดสกรีนคลีนนิ่งให้เหมือนใน Audi เลยครับเพียงกดตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับจอก็จะดับและก็ให้คุณเช็ดเองครับแต่ที่ผมหวังอย่างหนึ่งเนี่ยก็คืออยากได้อารมณ์เหมือนแฮปติกฟีดแบ็กหรืออะคูสติกทัชนะครับที่จะช่วยเตือนด้วยเวลาเรากดอะไรลงไปแต่ก็ต้องระวังหน่อยนะครับ
บางทีเราปรับแอร์อยู่เนี่ยเงยหน้าขึ้นมาอีกทีรถหลุดโค้งไปแล้วเพราะของพวกนี้จะเสียสมาธิพอสมควรเลยครับมันเลยนำไปถึงเรื่องที่ Volvo ทำ UI UX ออกมาแปลกๆที่คันเกียร์มันขัดใจผมนิดนึงครับเพราะว่ามันไม่มีไฟบอกว่าเกียร์อยู่ไหนหรือแม้แต่ลูกศรว่าเคลื่อนยังไงเนี่ยก็ไม่มีเหมือนรถปกติทั่วไปเลยต้องพึ่งอักษรที่เรือนไมค์แทนครับแล้วพอจะไปพึ่งที่เรือนไมค์ตัวอักษรก็ไม่ตรงกันอีกเพราะว่าที่คันเนี่ยไม่มีโหมดแมนนวลแต่ที่จอมีครับเกียร์สามารถเปลี่ยนได้ทีละขั้นไม่สามารถขึ้นลงหลายขั้นได้ค่อนข้างเสียเวลานิดหน่อยครับแล้วไอคอนพวงมาลัยเนี่ยก็ดูแปลกๆครับก็ต้องลองเดากันเอาเองนะครับว่าปุ่มไหนเอาไว้ทำอะไรแถมที่เก็บของเนี่ยก็จะเหลือไม่เยอะด้วยครับที่วางแก้วมีเขี้ยวล็อกแต่ว่าคอนโซลกลางเนี่ยก็ตื้นมากๆครับ iPhone Max เครื่องเดียวก็เต็มแล้วมี USB ให้ใช้ทั่วๆไปข้างประตูเนี่ยก็พอใส่ของได้บ้างครับผมที่เก็บแว่นไม่มี Wireless Charger ก็ไม่มีพวงมาลัยก็ปรับไฟฟ้าไม่ได้แต่ที่มีให้ก็คือโปรโมชั่นรถใหม่แรงๆและรถเดโมไม่น้อยราคาถูกจาก Volvo Newton สาขาตลิ่งชันสามารถแวะเข้ามาดูรถเขาได้ที่ www.carnes.co.th เพื่อติดต่อดีลเลอร์เลยครับสำหรับการโดยสาร2คนด้านหลังเนี่ยถือว่านั่งสบายองค์โถงและโล่งมากๆเลยนะครับแถมยังมี Panoramic Sunroof เนี่ยมาให้ด้วย Headroom Knee Room เนี่ยก็เหลือๆเลยครับผมสูง178 Headroom เนี่ยเหลือเฟือมากๆ Knee Room เนี่ยแทบไม่ต้องพูดถึงเลยครับผมแล้วสำหรับการอำนวยความสะดวกนะครับเราก็มีที่พักแขนมาให้นะครับผมด้านในเนี่ยก็สามารถเปิดออกมาเก็บของได้แล้วก็มีที่วางแก้วแบบมีเขี้ยวล็อกให้ด้วยส่วนแอร์ด้านหลังเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงครับก็จะไปอยู่ที่เสา B แทนและที่จะช่วยความโอ่งโถงเลยเนี่ยก็คือกระจกบานที่3ด้านหลังเราครับและการที่ Volvo ติดตั้งแบตไว้ที่กลางคันเนี่ยทำให้ผมต้องนั่งขางขาแบบนี้ครับผมจะสังเกตได้เลยนะครับว่าวิดีโอนี้เนี่ยเราบ่นเรื่องพื้นที่ภายในเป็นพิเศษเป็นเพราะว่าแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่ของคันนี้เนี่ยไม่ได้ถูกเก็บไว้ท้ายรถแบบรถเยอรมันเขานะครับทางนี้ Volvo บอกว่าเพื่อ Center Gravity ที่ดีขึ้นนำไปหา Driving Dynamic ที่ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็อย่างที่เห็นครับพื้นที่เก็บของภายในเนี่ยก็ใหญ่ยาวสูงแล้วก็ลึกมากๆครับผม Plug-in Hybrid Turbo Charge Super Charge ให้พละกำลังอยู่ที่ 407 แรงม้าบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยนี่มันตัวเลขระดับรถ AMG หรือว่ารถ M ไม่ก็ซุปเปอร์คาร์เก่าๆแต่อย่าคิดไปไกลเลยครับเพราะรถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่นั่งสบายคนขับแฮปปี้คนนั่งแฮปปี้และยังไม่ทิ้งอัตราเร่งแซงด้วยครับส่วนฟีลลิ่งการส่งกำลังผมไม่ได้รู้สึกว่ามันปรูดปราดไปกว่ารถเยอรมัน4สูบที่มี200ม้ากลางๆเลยครับแต่ผมก็เชื่อแหละครับว่าตัวเลขสูงๆแบบนี้เนี่ยมีความหมายเพราะว่าเลขไมล์ของเขาไต่ดีมากๆเวลาผมเอารถคันนี้ออกไปต่างจังหวัดเนี่ยจะแซงเลนสวนไม่มีปัญหาอุ่นใจมากๆครับแต่ถ้าคันนี้แบตปลั๊กอินอ่อนมันก็กลายเป็นรถขับ2ล้อหน้านะครับแต่ที่สำคัญกว่านี้ก็คือมันเป็นรถบ้านได้ดีมากๆเลยครับผมเพราะช่วงล่างคันนี้เนี่ยขับสบายครับเจอหลุมไม่เจ็บตัวแถมยังเก็บความสะอาดของถนนออกไปจากตัวรถได้ดีด้วยครับแต่ในด้านหลังของคันนี้ก็จะมีช่วงล่างแหนบอยู่แต่ถ้าผมไม่ได้บอกคุณเนี่ยคุณก็ไม่มีทางรู้หรอกครับเพราะว่า Volvo ทำช่วงล่างออกมาได้สบายมากๆวัสดุแหนบที่ Volvo ใช้ก็ไม่ใช่เหล็กธรรมดานะครับมันเป็นคอมโพสิตเซรามิกที่มีการให้ตัวสูงและไม่จำเป็นต้องมีคอยล์สปริง Volvo บอกว่าที่เลือกใช้แบบนี้จะได้เพิ่มพื้นที่สัมภาระมากขึ้นครับแต่อย่าลืมนะครับคุณอยู่ในรถบ้านที่มีพละกำลัง407แรงม้าไม่ใช่รถสปอร์ตหรือรถแข่ง407แรงม้าเพราะว่าช่วงล่างของเจ้า V60 เนี่ยเซตออกมาอยู่ในเกณฑ์รถบ้านจ๋าๆเลยครับผมถ้าคุณเอาไปหวดโค้งแรงๆเกินฝีมือคุณเพราะว่าคุณจะเจอกับอาการ understeer หรือว่าหน้าดื้อครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยขับรถรู้ลิมิตตัวเองกันด้วยนะครับในเมื่อพูดถึงรถบ้านพวงมาลัยคันนี้ก็เป็น drive by wire นะครับสำหรับพวงมาลัยเนี่ย Volvo เขาก็เซตมาให้หมุนง่ายเบามือขับในเมืองเนี่ยหมุนซ้ายควงขวาสบายมากๆครับผมและถ้าขึ้นไฮเวย์ไปพัทยาเนี่ยแบบนี้ก็ไหลๆลื่นๆเลยครับแต่มันจำเป็นต้องแลกความแม่นยำของพวงมาลัยออกไปส่วนออปชั่นขับขี่คันนี้ก็มีครบครับเพราะคันนี้มีโหมด Pilot ที่เบรกเร่งตามคันหน้าให้เวลามอไซค์ปาดซ้ายบนถนนเนี่ยระบบของ Volvo อาจจะยังจับไม่ค่อยได้นะครับใช้ระบบตัวนี้ต้องระวังกันด้วยนะครับผมคอยแต่งพวงมาลัยให้อยู่ในเลนและให้อยู่ในโค้งด้วยครับแต่ต้องอยู่ในถนนที่มีเส้นแบ่งชัดเจนหน่อยนะครับไม่งั้นเขาจะงงๆนิดนึงถ้าไม่หลงระเริงเรื่อง407แรงม้าเนี่ยมันก็เป็นรถที่ดีคันหนึ่งครับถ้าเก็บเงินเพิ่มได้ก้อนหนึ่งมันน่าใช้กว่า D segment ญี่ปุ่นยอดฮิตทั้ง2คันและราคาเนี่ยก็ตั้งหนีรถเยอรมันซะด้วยผมมองว่าคนที่กำลังหารถพรีเมียมและออนบัดเจ็ตเนี่ย
Volvo V60 คันนี้น่าสนใจไม่น้อยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ และก็มาถึงช่วง Community Comment วันนี้นะครับจากคุณมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กที่คอมเมนต์ใต้รูปภาพ BMW ของเราครับสำหรับคนที่เข้ามาแอบดูแล้วไม่กด Subscribe รบกวนคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าทำไมไม่กดขอขอบคุณ Volvo Newton ตลิ่งชันที่ให้เราทดสอบรถในวันนี้นะครับถ้าใครสนใจรถใหม่เนี่ยแวะมาหาเขาและเราได้ที่ www.carnes.co.th สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ